สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตักจะมารีวิวนิยายวายเรื่อง Vampire the Night นะคะหรือเสน่ห์รัตติการของนักเขียนซีรีส์17อย่างที่ได้กล่าวไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะก็คือว่าเรื่อง Vampire the Night นะคะเป็นหนึ่งใน2เรื่องโคโปรเจกต์นะคะของซีรีส์17กับนักเขียน Love Router นะคะโดยเรื่อง Vampire the Night นะคะจะเป็นเรื่องราวความรักของราชาแวมไพร์นะคะซึ่งเป็นพี่ชายของน้องเดย์นะคะซึ่งเราได้ทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะใครสนใจนะคะก็ติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเรานะคะชื่อว่าตะวันหรือน้ำตาลนะคะน้ำตาลก็คือมีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของเดย์นะคะซึ่งเป็นน้องชายของพระเอกนะคะนอกจากนั้นนะคะน้ำตาลยังมีหน้าที่เป็นเลขาของพระเอกอีกด้วยนะคะโดยพระเอกของเรานะคะชื่อว่ารัตติการนะคะหรือว่าไนท์เป็นราชาแวมไพร์นายเอกนะคะคิดมาเสมอว่าตัวเองก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะคะนายเอกนะคะไม่รู้เลยนะคะว่าในโลกนี้จริงๆแล้วประกอบไปด้วยหลายเผ่าพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หมาป่าแวมไพร์จิ้งจอก9หางหรือว่าไลแคนนายเอกเข้ามาสมัครงานนะคะในบริษัทของพระเอกเพื่อที่จะต้องการตามหาความจริงว่าใครกันแน่นะคะเป็นคนฆ่าพี่สาวของเขาเมื่อหลายปีก่อนโดยพี่สาวของเขานะคะเคยเป็นเลขาหน้าห้องของพระเอกกับนายเอกนะคะอยู่ด้วยกันมาหลายปีนายเอกนะคะคือไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงของเดย์นะคะรวมถึงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่เลขาของรัตติการคือนายเอกเป็นมากกว่านั้นนะคะนายเอกคือหลงรักรัตติการนะคะแล้วคนทั้งคู่ก็คือมีความสัมพันธ์ทางกายกันเป็นเวลาหลายปีนายเอกก็คืออยากเป็นคนรักของรัตติการและพระเอกนะคะก็รู้ดีว่านายเอกหลงรักตัวเองแต่พระเอกนะคะคือไม่เคยที่จะตอบรับความรักของนายเอกเพราะรัตติการคิดเสมอว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันสั้นนะคะในขณะที่ชีวิตของแวมไพร์นั้นมันยาวนานมากดังนั้นนะคะความรักของคนทั้งคู่คือเป็นไปไม่ได้ตลอดเวลาหลายปีที่อยู่ด้วยกันนะคะมีหลายครั้งที่นายเอกเนี่ยบอกรักพระเอกนะคะแต่พระเอกก็คือจะไม่ได้บอกรักนายเอกนอกจากนั้นนะคะพระเอกก็คือยังสั่งนะคะโดยใช้พลังของแวมไพร์สั่งให้นายเอกเนี่ยลืมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นวันหนึ่งนะคะนายเอกออกมาจิบเบียร์นะคะแล้วทำให้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะซึ่งอ้างตนว่าเป็นพนักงานคนหนึ่งของบริษัทเดียวกันกับพระเอกนะคะทั้งคู่ได้คุยกันนะคะแล้วคนนั้นนะคะซึ่งชื่อว่าเมคินนะคะก็คือบอกไปว่าเขานะคะมาสมัครงานเป็นพนักงานที่บริษัทนี้นะคะเพื่อที่จะต้องการตามหาความจริงเช่นกันว่าใครกันแน่นะคะคือคนที่ฆ่าน้องชายของเขาเรื่องราวการฆาตกรรมต่างๆเกิดขึ้นหลายครั้งที่บริษัทพระเอกนะคะและในคืนหนึ่งนะคะก็เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะและศพนะคะก็ไปอยู่ใกล้กับที่พักของพระเอกนายเอกนะคะก็คือเริ่มสงสัยมากขึ้นนะคะว่าพระเอกหรือเปล่านะคะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมเหล่านี้นะคะและแน่นอนว่าหนึ่งในฆาตกรรมนั้นนะคะก็คือพี่สาวของนายเอกทางฝั่งของพระเอกนะคะเขาก็คือไม่รู้จริงๆนะคะว่าใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้พระเอกกับลูกน้องนะคะใช้เวลาสืบหาความจริงพักใหญ่นะคะจนสุดท้ายนะคะทำให้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะก็คือเมคินโดยเมคินนะคะเป็นอาของราชาหมาป่าคนปัจจุบันนะคะแล้วเมคินก็คืออยากขึ้นเป็นผู้นำแทนราชาหมาป่าคนปัจจุบันโดยเมคินนะคะเป็นคนที่คลั่งไคล้เลือดบริสุทธิ์และผู้นำหมาป่าคนปัจจุบันนะคะเป็นหมาป่าลูกผสมกับมนุษย์และนั่นทำให้เมคินอยากที่จะฆ่าหมาป่าคนปัจจุบันรวมทั้งไล่ล่าฆ่าเผ่าพันธุ์อื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นแวมไพร์หรือไลแคนเมคินนะคะเข้าหาน้ำตาลนะคะเพราะจริงๆคือต้องการที่จะเข้าถึงตัวเดย์นะคะเพราะคิดว่าเดย์เนี่ยเป็นไลแคนเมคินนะคะพยายามส่งหลักฐานต่างๆเข้าไปในอีเมลของน้ำตาลนะคะแล้วทำให้น้ำตาลคิดไปว่าพระเอกนะคะเป็นต้นตอของเหตุการณ์ฆาตกรรมต่างๆทั้งหมดและนั่นนะคะทำให้นายเอกกับพระเอกเนี่ยทะเลาะกันใหญ่โตในคืนวันหนึ่ง
ตกดึกนะคะนายเอกก็คือรู้สึกผิดนะคะรู้สึกว่าเขาไม่ควรเชื่อคนอื่นมากกว่าพระเอกนะคะนายเอกก็คือเข้าไปขอโทษพระเอกนะคะพระเอกก็คือยอมให้อภัยนายเอกนะคะแล้วก็คือเผลอนะคะแสดงความรู้สึกที่ตัวเองมีกับนายเอกไปนะคะเมื่อพระเอกทราบว่าตัวเองเผลอแสดงความรู้สึกนะคะพระเอกก็คือแบบใช้เวทแวมไพร์นะคะสะกดนะคะทำให้นายเอกคือจำไม่ได้ตกดึกคืนนั้นนะคะนายเอกก็คือลุกไปเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ไปส่องกระจกนายเอกเห็นว่าตัวเองมีหูนะคะแล้วก็มีหางโผล่ออกมานะคะนายเอกก็คือแบบตกใจมากนะคะนายเอกจ้องไปที่กระจกอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าหูกับหางหายไปแล้วรัตติการนะคะเห็นทุกอย่างนะคะรัตติการก็เลยรู้ว่านายเอกของเรานะคะไม่ใช่มนุษย์นะแต่นายเอกเป็นไลแคนนะคะและนายเอกก็คือเพิ่งตื่นนะคะหลังจากที่พลังเนี่ยโดนสะกดไว้หลายร้อยปีพระเอกนะคะเริ่มคิดไปว่าเป้าหมายที่แท้จริงที่เมคินนะคะทำคดีฆาตกรรมต่างๆนะคะอาจจะไม่ได้พุ่งเป้าไปที่แวมไพร์นะคะแต่อาจจะพุ่งเป้านะคะมาที่นายเอกนะคะซึ่งเป็นไลแคนพระเอกนะคะรู้ว่านายเอกเนี่ยถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปนะคะนายเอกก็คือจะไม่ปลอดภัยอีกแล้วนะคะเพราะอาจจะถูกตามล่าจากเมคินดังนั้นนะคะพระเอกก็เลยไปขอให้เทพจิ้งจอกเก้าหางที่ตัวเองรู้จักนะคะช่วยปกป้องนายเอกแล้วก็พานายเอกไปอยู่บ้านของตัวเองที่สกอตแลนด์นอกจากนั้นนะคะพระเอกก็คือไปขอร้องนะคะให้จิ้งจอกเก้าหางทำการแบบสะกดความทรงจำของนายเอกนะคะที่มีต่อพระเอกนะคะทำให้แบบนายเอกจำพระเอกไม่ได้นะคะเวลาผ่านไปหลายเดือนนะคะนายเอกก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่สกอตแลนด์อย่างสงบสุขกับความทรงจำใหม่ที่ไม่มีพระเอกอยู่เลยในขณะที่รัตติการเนี่ยก็คือพยายามสะสางนะคะสงครามต่างๆรวมทั้งหาผู้นำคนใหม่นะคะเพราะว่าเขาต้องการวางมือแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับน้ำตาลที่สกอตแลนด์หลังจากที่รัตติการนะคะทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะคะรัตติการก็คือมาที่สกอตแลนด์นะคะพอน้ำตาลนะคะได้เจอกับรัตติการอีกครั้งหนึ่งนะคะเทพจิ้งจอกเก้าหางก็คือคลายมนต์สะกดความทรงจำของน้ำตาลนะคะแต่เรื่องมันคือไม่จบนะคะเพราะว่าน้ำตาลนะคะไม่มีความทรงจำเหลือเกี่ยวกับพระเอกเลยนะคะน้ำตาลนะคะจำไม่ได้เลยว่าพระเอกคือใครในอดีตนะคะรัตติการเคยใช้เวทมนต์สะกดนะคะทำให้นายเอกจำเรื่องราวต่างๆไม่ได้นะคะแต่มาถึงตอนนี้นะคะตอนที่พระเอกนะคะอยากจะให้นายเอกจำเรื่องราวทั้งหมดได้นะคะกลับกลายเป็นว่าน้ำตาลคือจำไม่ได้เลยนะไม่มีเรื่องราวความทรงจำของคนทั้งคู่เหลืออยู่เลยแม้ว่านายเอกจะจำไม่ได้นะคะคือรัตติการก็ยังตัดสินใจที่จะอยู่ที่สกอตแลนด์นะคะคอยแสดงความรักความห่วงใยให้กับนายเอกนะคะนายเอกก็คือรู้สึกอบอุ่นนะคะแม้ว่าจะไม่รู้ว่ารัตติการคือเป็นคนรักของตัวเองหลายวันถัดมานะคะพระเอกเข้าไปถามนายเอกว่านายเอกจำเขาไม่ได้จริงๆหรือว่าเขาเป็นใครนะคะซึ่งคำตอบก็คือนายเอกจำไม่ได้นะแล้วนะคะรัตติการก็เลยแบบคือสารภาพไปนะคะว่าเขาเป็นคนรักของนายเอกนะแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าเขานะคะมีความจำเป็นที่จะต้องสะกดความทรงจำของนายเอกนะคะทำให้นายเอกจำเขาไม่ได้นะคะเพื่อความปลอดภัยของนายเอกเองเมื่อได้ยินเรื่องราวต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะนายเอกก็คือรู้สึกสับสนนะคะไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องไหนเป็นเรื่องใหม่ที่สร้างขึ้นในวันถัดมานะคะน้ำตาลก็คือเลือกที่จะเข้าไปหาความจริงกับเทพจิ้งจอกเก้าหางนะคะแล้วก็ได้รับการยืนยันจากเทพจิ้งจอกเก้าหางนะว่ารัตติการเป็นคนรักของตัวเองนะคะแล้วเรื่องราวต่างๆที่รัตติการเล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งนะคะนายเอกรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแบบคือความทรงจำกลับมานะคะเริ่มรู้ว่าแบบพระเอกคือใครนะคะพระเอกก็คือแบบดีใจมากนะคะและพระเอกก็คือบอกรักนายเอกตลอดเวลานะคะเพราะว่าตอนนี้รู้แล้วว่าการที่ไม่ถูกรักเนี่ยความรู้สึกมันแบบเจ็บปวดมาก
วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะจนสุดท้ายนายเอกก็คือค่อยๆได้ความทรงจำทั้งหมดกลับมานะคะและทั้งคู่นะคะก็คือแบบสุดท้ายนะคะก็คือมีลูกด้วยกันทั้งหมด5ตัวนะคะเป็นลูกไลแคน5ตัวแล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะอย่างมีความสุขและนั่นนะคะก็คือเรื่องคร่าวๆของ Vampire the Night นะคะหรือเสน่ห์รัตติการนะคะของนักเขียน Series 17 โดยสรุปนะคะเรื่องนี้ก็คือสนุกนะคะเราอ่านแบบแป๊บเดียวจบเลยนะคะคือคู่หลักอะมันจะมีความแบบอื่นๆหน่วงๆนะคะแต่แบบก็คือไม่ได้แบบหน่วงมากนะแล้วก็แบบ NC แซบส่วนคู่รองนะคะต้องบอกว่าแบบเฮ้ยสนุกมากนะคะคู่รองเป็นอะไรที่แบบเพิ่มสีสันของเรื่องนี้นะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าคู่รองก็คือเป็น 3P นะคะซึ่งส่วนตัวก็คิดว่านักเขียนทำได้ดีมากนะคะคือปกติไม่ได้อ่านแนว 3P บ่อยๆนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็คืออ่านแล้วก็คือสนุกนะคะไม่ได้แบบขัดอะไรเลยยังไงนะคะนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆนะคะของเรื่อง Vampire the Night วันนี้นะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย